อ่านี่ถามแล้วโอเคเคลียร์เรียบร้อย เริ่มเลย Hey, what's up, man? What's good? All right, with this video, I'm gonna go ahead and tackle the issue about how men and women are not equals. อันนี้เขาก็จะหมายถึงว่าตามชื่อคลิปก็คือผู้ชายกับผู้หญิงไม่เท่ากันนะ not equals นะครับ ครับ And I know we live in a politically correct society where they try to make everybody happy. They wanna try to say that men and women. เราอยู่ในสังคมที่แบบต้องการให้ทุกคนมีความสุข everybody is happy นะครับ society ก็สังคมนะครับ ครับ could do the same things, and it's already been proven time and time again. แล้วก็ในสังคมเนี่ยก็คือแบบมีการปรับปรุงอะไรแบบนี้ from time to time ก็คือแบบเรื่อยมานะครับก็คือตลอดเวลามานะครับ through science and common sense that we are not equals. Men and women have pluses and minuses for a reason. Men and women have a plus and minus for a reason หมายถึงว่าผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็จะมีด้านที่แบบได้เปรียบนะคือ plus หรือว่า minus ก็คือด้านที่เสียเปรียบอยู่ในต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับผมคิดว่านะผู้หญิงจะทำงานเก่งกว่าผู้ชายผู้ชายทำอาหารเก่งกว่าผู้ชายครับก็แปลว่าก็น่าจะก็ความคิดเห็นนะครับก็คือนั่นแหละที่เขาจะสื่อก็คือแบบมันมีเป็น plus minus ก็คือด้านที่แบบดีกว่าหรือแบบด้อยกว่านะครับแล้วก็จำได้ด้วยว่า 2,000-3,000 ปีก่อนเรากลับไปตอนที่แบบเรายังฆ่าสัตว์ใช่ไหมล่าสัตว์กินอาหารใช่ไหมผู้ชายจะเก่งในการล่ามากกว่าผู้หญิงเพราะว่ามันเกิดมาสร้างมาอย่างนี้เขามันร่างกายมันสร้างมาให้ล่าสัตว์ให้เก่งกว่าครับนั่นแหละ We were meant to be partners, not adversaries that feminism has created, but partners. เขาว่าสิ่งที่เราแบบเขาเหมือนมนุษย์หรือว่าธรรมชาติสร้างมาเพื่อเป็นพาร์ทเนอร์หรือเป็นคู่กันนะมากกว่าความเป็น adversary ซึ่ง adversary นี้อธิบายยากนะว่า adversary นี่มันแบบยากหา dictionary ไหมสักครู่adversary adversary หมายถึงว่าจะเรียกว่า enemy หมายถึงว่าไม่ใช่ว่าสร้างมาเป็นศัตรูต่อกันอย่างที่ feminist ได้แบบ promote ไว้นะครับนั่นแหละแล้วfeminist แปลว่าอะไรfeminist ก็ภาษาไทยก็คือทับศัพท์เวลาใช้กันจะทับศัพท์ว่า feminist ไปเลยตรงๆก็ถ้าให้แปลแบบจริงๆก็คือผู้ที่เคลื่อนไหวเพื่อสิทธิของสตรีนะอะไรแบบนี้นะครับผู้หญิงโอเคครับ And one of the things that feminism and just women in general love to take pride in, they love to bring up a lot about ก็คือเหมือนแบบ feminist เนี่ยก็จะมีการ bring pride ก็คือเหมือนแบบเชิดชูในแบบเขาเรียก pride หรือจะเรียกว่าเพศทางเลือกนะถ้า pride ในความหมายของ feminist นะจะหมายถึงเพศทางเลือกอะไรแบบนี้ที่แบบเชิดชูนะครับขออธิบายหน่อยครับผมไม่ค่อยเข้าใจหน่อยครับแต่ว่าอาจถึงว่าที่เขาบอก feminist กับ pride เนี่ยในข้อ pride เนี่ยถ้าเป็น pride ที่เกี่ยวกับ feminist หมายถึงว่าใน pride เนี่ยหมายถึงกลุ่มเพศทางเลือกนะ LGBTQ+ อะไรแบบนี้นะครับซึ่งแนวความคิดแบบ pride เนี่ยเป็นสิ่งที่ feminist เขาแบบโปรโมทหรือว่าสนับสนุนอยู่มานะครับนั่นแหละครับโอเค my body my choice, which is ironic because they want to be able to do what they want. แล้วก็มีแคมเปญหนึ่งที่เขาเรียกว่า my body my choice หรือว่าร่างกายของฉันที่ฉันมีสิทธิ์เลือกได้นะครับซึ่งมันเป็นเหมือนการสื่อว่าอยากทำอะไรก็ทำอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับ But they don't want to deal with the consequences that come with it, you know what I'm saying? They don't want any accountability, but ซึ่งเขาบอกว่าสิ่งที่เขาอยากทำไปเนี่ยซึ่งทำไปแล้วก็แบบไม่ได้คิดถึงว่าผลที่จะตามมาหรือว่า consequence จะเป็นยังไงครับ
that's a whole different topic. They think that just because a man could sleep with whoever he wants, that they can do the same. But แล้วเขาก็คิดว่าแบบเหมือนแบบเป็นการแบบอยากให้ทำทุกอย่างได้เหมือนผู้ชายดู the same นะครับ science and just real life proves it is not in a woman's best interest to do the same thing as a man does. และวิทยาศาสตร์ science ก็คือ proof ก็คือได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่มีทางที่ผู้หญิงจะทำอะไรได้แบบทัดเทียมหรือว่าเท่ากับผู้ชายได้แบบ 100% หรือว่า 100% นะครับ And fuck whoever she wants. And this is, I'm gonna go ahead and post the link from the main man because he breaks it down scientifically in more detail. ซึ่งก็ได้มีคนโพสต์เกี่ยวกับ downside หรือว่าข้อเสียอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ไว้ด้วยนะครับนั่นแหละ About why it is perfectly okay for women not to have so many sexual partners, but why a man can. ซึ่งที่เขาพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าทำไมผู้หญิงมีคู่หลายคนไม่ได้แต่ผู้ชายมีคู่ได้หลายคนแบบนี้นะครับ And it comes down to that one question about can you have as many sexual partners as possible in a lifetime or even during this one person, as messed up as it sounds. ซึ่งก็เลยกลายเป็นคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าผู้หญิงเนี่ยมีพาร์ทเนอร์หรือว่าคู่เนี่ยในตลอดชีวิตไลฟ์ไทม์เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับซึ่งเป็นคำถามที่เกิดประเด็นสงสัยกันนะครับความคิดเห็นของผมคือถ้าผู้หญิงอ่ะก็สมมติเป็นรถแล้วกันถ้ามันโดนแบบว่าใช้ไปเยอะแบบใช้ไปนานๆอ่ะมันจะไร้ค่ารถอ่ะหรือว่า Lamborghini หรือว่าอะไรก็ได้มันถ้าแบบว่าถ้ามันเปลี่ยนคนขับอ่ะหลายคนอ่ะมันจะไม่เป็นเหมือนมีคุณค่ามากกว่าของใหม่ครับใช่ไหมฮะใช่ครับก็มันเหมือนผู้หญิงแหละถ้ามีแบบเซ็กส์กับผู้ชายเยอะๆมันจะเราจะดูเหมือนว่าความคิดผมรู้สึกเลยว่ามันรู้สึกว่ามันไม่มันผู้หญิงคนนี้มันง่ายมันเหมือนว่ามันเหมือนล็อกอ่ะมันตัวล็อกใช่ไหมมันเปิดเข้าง่ายใช่ไหมมันก็อย่างนั้นนั่นแหละเปรียบเทียบแบบนั้นนะครับ But still care about only one person genuinely. For men, yes, that is the case. ซึ่งเขาบอกว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยก็แบบสุดท้ายก็คือตอบว่า1 genuinely ก็คือแบบว่าก็คือแท้จริงก็คือสุดท้ายก็คือ1คนนั่นแหละแต่ในกรณีของผู้ชายแล้วก็คือเขาบอกว่า yes ก็คือได้นะ We can actually have many sexual partners but still only want one person. แต่เขาก็บอกว่า generally สุดท้ายแล้วผู้ชายก็มีพาร์ทเนอร์ได้แค่1คนอยู่ดีนะใน generally นะครับ Genuinely care about that one person. For women, that is not the case. It comes down to pair bonding and all. It comes down to chemistry. แต่ผู้หญิงเนี่ยเขาว่ามันไม่ใช่ไม่ not the case ก็คือเหมือนแบบเขาถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปนะครับ Scientifically proven stuff. Again, check out his video for the details. ซึ่งอย่างที่บอกก็คือแบบ scientific proof ก็คือมันเป็นสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าผู้ชายสามารถเขาทำได้ที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงได้เยอะแต่ผู้หญิงไม่น่าจะทำเพราะว่ามันไม่ใช่มันรู้สึกไม่ใช่มันเรียกว่าเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ scientifically proof นะครับอะไรในแบบในมุมมองแบบนี้นะครับเลยนะครับก็คือเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ก็คืออย่างที่บอกคือมันไม่ใช่ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้แบบ not proof โดย science นะครับนั่นแหละเมื่อกี้เขาบอกว่ามัน proof by science แล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับก็คือ proof by science ว่ามันทำไม่ได้ในความหมายเนี้ยครับแบบผู้หญิงทำไม่ได้ใช่ไหมใช่ครับนั่นแหละแล้วผู้ชายทำได้เพราะว่าก็เห็นจากวิทยาศาสตร์แล้วว่าผู้ชายเขาhe men are designed to scatter seed like have many babies as possible ขอแปลหน่อยครับ
have many children as possible ครับ ก็คือหมายถึงว่าผู้ชายเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อสร้างลูกหลานหรือว่าเด็กทารกหรือเบบี้เนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็คือ as much as possible ครับเพราะว่ายีนเขามันสร้างมาอย่างนั้นแต่ผู้หญิงแค่เขาเรียกว่าให้กำเนิดให้กำเนิดเขาต้องเป็นคนแบบเลือกให้กำเนิดจากผู้ชายที่ดีที่สุดครับถ้าเหมือนตัวล็อกอะถ้ากุญแจอันไหนเข้ากันได้ขออธิบายนะครับว่าถ้าตัวล็อกใช่ไหมถ้าเหมือนประตูล็อกอะถ้ากุญแจไหนมันเปิดมาได้มันตัวล็อกนั้นจะเป็นไม่มีคุณค่าแต่ถ้ากุญแจไหนอันนึงสามารถเปิดตัวล็อกอันไหนก็ได้ตัวกุญแจนั้นจะมีคุณค่าใช่ไหมครับเพราะมันเปิดอันไหนก็ได้นั่นแหละก็คือมันความเปรียบเทียบของผู้ชายกับผู้หญิงใช่ครับถ้าในวิวแบบนั้นก็ถูกครับ I know there's gonna be women out there, if they watch this video, they're not gonna comment down below about it. They're probably gonna go ahead and think to themselves that, hey, I fucked about 200 guys in 5 years. ก็เขาจะบอกว่าสุดท้ายแล้วก็จะแบบถ้าผู้หญิงที่มาดูคลิปนี้หรืออะไรแบบนี้ก็จะแบบเขาไม่ได้คอมเมนต์แต่เขาก็จะไม่ได้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เนี่ยเขาก็จะเหมือนคิดไปเองว่าเขาผ่านผู้ชายมาแล้วแบบหลายแสนคนแบบ 200,000 แบบ 200,000 คนภายในระยะเวลา5 ปี in 5 years อะไรแบบนี้นะครับ And I love my man. No, the fuck you don't, because if that man was to fall off right now and not be able to work for whatever reason and go broke. แล้วเขาบอกว่าถ้าแบบในอีก reason หนึ่งหมายถึงว่าแบบเขาเรียกว่ายังไงดีเหมือนแบบผู้ชายแบบไม่สามารถแบบทำอะไรบางอย่างได้ go broke ก็คือก็เลิกซะ หมายถึงว่าแบบก็จบไปอะไรแบบนี้นะ Or his business fails because he was a highly successful man, something went wrong, and now he's broke. Everything just fell off, he lost his business. You'll be on the first thing smoking, you out the door, all right? ก็คือว่าพอมันล้มเหลวอะไรมันก็จะล้มเหลวหมดyour business your อะไรพวกนี้ก็คือจะล้มเหลวนะครับจริงๆเขาบอกว่าถ้าผู้ชายอะไรเกิดอะไรขึ้นแบบว่าถ้าเขาอะไรนะธุรกิจล้มเหลวอะไรเงี้ยแล้วไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าผู้หญิงจะหนีจากเขาใช่ครับก็คือใน reality หรือว่าความเป็นจริงก็แบบนั้นนะครับไอ้แบบนี้นะส่วนมากในประเทศไทยมันมีเยอะไหมครับแบบเนี้ยแต่ว่าผู้ชายเผลอไปแบบสุขภาพไม่ดีแล้วก็ทำงานต่ออะไรไม่ได้แล้วผู้หญิงก็หนีแบบว่าเมียแฟนหนีอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วมีส่วนใหญ่จะเป็นแบบโกงหรือว่า cheating เหมือนแบบหลอกเงินหรือว่าแบบหลอกอะไรต่างๆจนแบบเขาหมดตัวหรือว่าแบบทำงานไม่ได้อะไรแบบนี้แล้วก็หนีไปก็มีครับอันนี้ส่วนมากเป็นผู้ชายโดนหลอกใช่ครับผู้ชายโดนหลอกถูกต้องครับโอเค That man no longer has a purpose for you, he is gone. And it's funny because women want to talk about how they still believe in true love, marriage, and all this bullshit. ซึ่งเขาว่าบางทีผู้หญิงก็ยังจะแบบหลงไหลไปในความเหมือนแบบเขาเชื่อในเรื่องของรักที่แท้จริงหรือว่าการแต่งงานอะไรแบบนี้ซึ่งแบบเขาถือว่าเป็นแบบเรื่องแบบไร้สาระนะ But if you go ahead and ask the average woman if she'll go on a serious date or take a man seriously or marry แล้วเขาว่าในขณะเดียวกันถ้าลองไปถามผู้หญิงทั่วไป average หรือว่าแบบกลางๆหรือว่าเฉลี่ยนะใช่ธรรมดาคือแบบในเรื่องเกี่ยวกับการเดทก็คือ serious date ก็คือการออกเดทแบบอย่างจริงจังนะครับหรือว่า message ก็คือเกี่ยวกับข้อความในพวกนี้นะ a broke man and of course the answer is universal of course not ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตอบว่า of course not หรือว่าก็ไม่เอาอยู่ดีนะครับIt's not about the man himself it's about what he can do for her เขาว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวผู้ชายเขามองแค่ที่ว่าผู้ชายจะทำอะไรให้เขาได้บ้างครับก็เราก็ขอเสริมหน่อยว่าคือแบบก็ช่วยให้การเงินได้ไหมช่วยแบบดูแลปกป้องเธอได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับถูกต้องก็คือแบบเขาต้องการจะเห็นว่าทำอะไรอย่างอื่นได้อีกก็ต้องแบบว่า
อะไรนะต้องแบบว่ามีคุณค่าแบบว่ามีอะไรให้เธอแบบว่าที่จะมีมีอะไรให้เธอเขาเรียกว่า มีเหตุผลให้เธอ valuable อ่ะเหมือนแบบคุ้มค่าที่จะได้นะครับก็บอกอันนึกทำได้ละมีประโยชน์ไหมที่ให้เธออยู่กับเขา ถูกครับในคอนเท็กซ์แบบนั้นถูกต้องครับ And even for women who are financially secure, they're the breadwinners in the relationship, marriage, whatever it is. Guess what? แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ And himself is about what he can do for her. And even for women who are financially secure, they're the breadwinners in the relationship, marriage. แล้วเขาในถ้าไปมองนะคนแบบ financial winner หรือว่าผู้ชนะทางการเงินหรือจะให้แปลทีนึงก็จะเรียกได้ว่าคล้ายๆคนที่ร่ำรวย wealthy อะไรแบบนี้นะครับ whatever it is. Guess what? Maybe it doesn't have to do with maybe what he's doing for you. It's how he's making you feel. The power เขาว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะมันอยู่ที่ว่า how they make you feel ก็คือเหมือนแบบสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกนะในความหมายแบบนั้นนะ รู้สึกยังไงหรือว่ารู้สึกดีหรือว่ารู้สึกแฮปปี้ of unavailability, whether it's physically or emotionally. You know what I'm saying? Because อันนี้เขาพูดต่อมาถึงว่าแบบแสดงถึงความแบบได้หรือไม่ได้ในเรื่องของแบบ instability แล้วแบบเรื่องของแบบเรื่องอย่างอื่นที่เป็นเกี่ยวกับด้านกายภาพเกี่ยวกับร่างกาย physically มาถึงว่าแบบอาจจะร่างกายที่แบบอ่อนแอกว่าหรือแบบไม่แข็งแรงเท่านะหรือว่าแบบ emotion ที่แบบเขาเรียกนะแบบ emotion จะไม่ได้แบบเหมือนผู้ชายอะไรแบบนี้นะในด้านนี้นะครับ ครับ this goes over to about attraction as well, where women also don't understand where we very much differ from, right? ซึ่งเนี้ยเป็นเหตุที่ว่าผู้หญิงก็ไม่เข้าใจผู้ชายในเรื่องของความแตกต่างพวกนี้นะครับ Because us men, we don't care about a woman's status. I don't care that you're a lawyer andซึ่งเขาว่าในมุมของผู้ชายเนี่ยเขาไม่สนใจนะว่า status หรือว่าสถานะทางสังคมของผู้หญิงเนี่ยเป็นแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็น lawyer หรือว่าทนายความหรือนักกฎหมายนะ architect. I don't care. ครับ ผมคิดว่าเขาก็น่าจะพูดอยู่นะผมไม่ค่อยแคร์เลยว่าเขาเป็นชื่อเสียงอะไรมั้งโบ๊ทคิดว่าไงครับคนไทยแบบทั่วไปแคร์ไหมว่าผู้หญิงอะไร status ถูกไหม ส่วนใหญ่ผมว่าในเมืองไทยเนี่ยผู้หญิงจะ care กับเรื่องนี้กับมองผู้ชายมากกว่าแล้วคิดว่าผู้ชายจะแคร์ไหมกับผู้หญิงที่ผมก็ไม่แคร์นะผมว่าก็ส่วนใหญ่ผมว่าแคร์นะแต่ว่าแบบไม่อาจจะไม่ได้แคร์แบบหนักเท่าหรือว่าแบบซีเรียสเท่ากับผู้หญิงนะครับโอเคครับโอเค Every degree known in existence. That doesn't mean shit to me. For me, ซึ่งเขาอย่างที่บอกมันไร้สาระไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนั่นเองนะครับ as a man, me just looking to fuck, all I care about is your looks. Do you ซึ่งเขาในมุมมองผู้ชายอย่างเขาอะสิ่งที่เขาแคร์หรือว่าสนใจก็คือ look ก็คือหมายถึงว่าแบบรูปร่างลักษณะหน้าตานั่นเองว่าสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ look good enough to fuck? That's all I care about. look good enough ก็คือหมายถึงว่าแบบดีพอที่จะแบบ have sex ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นสัมพันธ์ใช่ครับ I am my own provider. I got me. I don't need you for anything else, okay? แล้วเขาว่าเขามี meat นะก็คือมี penis ที่แบบจะทำอะไรก็ได้นั่นเองนะ So when women want to talk about their degrees, they want to act like they're cash. I have to go after them. No, the fuck I don't. I got my own. What the fuck? ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการบ่นนะแบบก็คือแบบว่าเขาจะทำอะไรก็ได้นั่นเองนะครับถ้าแบบสรุปแบบรวมๆนะ Fuck I need you for? I only want one thing. If you're not giving that up, then there's no point in talking to you. ซึ่งเขาว่านี่คือประเด็นเดียวที่แบบต้องคุยคือถ้าแบบ give up หรือว่าไม่คุยเรื่องนี้ก็คือแบบก็ออกไปก็คือไม่จำเป็นนั่นเองโอเค All right. That's where women get attraction twisted. They think that just because they're attracted to status, the ซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็จะคิดว่าแบบเขาเนี่ย attract หรือว่าแบบ
หรือว่าหรือว่ามีความดึงดูดกับ status หรือว่าสถานะทางสังคมพวกอาชีพหรืออะไรแบบนี้นะ ก็ Ability อธิบายผู้ชายที่สูงในสถานะที่สูง ครับ ครับโอเค ability that us men are attracted to the same. No, that's not how it works, all right? ซึ่งเขาว่าลักษณะการ attract to the status หรือว่าแบบอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสถานะทางสังคมเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องอ่ะคือเขาเรียกว่าเหมือนแบบมันไม่ถูกต้องนั่นเองอ่ะ So this is why with women they try to play hard to get, with men they actually want. ซึ่งเขาบอกว่านี่แหละมันก็เลยเป็นจุดที่แบบยากที่ผู้หญิงจะแบบเข้าหาผู้ชายเนี่ยที่เขาต้องการ The men they'll be like, the fuck? Okay, I don't got time for this. I'm built. ซึ่งผู้ชายก็จะคิดว่าแบบเขาก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาสนใจในเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ building my own empire, or I'm trying to maintain what I got right now, and I got options. I'm ซึ่งเขาก็จะมี options นะก็คือ maintain พวกแบบ options หรืออะไรแบบนี้เขามี choice มีทางเลือกมีตัวเลือกที่จะแบบคิดหรือว่าแบบตัดสินใจอะไรได้นะครับ not gonna deal with a woman who's not making my life easy and cooperating. ซึ่งเขาว่าพอเขามีสิทธิ์มี choice เนี่ยที่จะแบบเลือกคนที่จะไม่ได้แบบมาทำให้ชีวิตเขายุ่งยากที่จะแบบอยู่ร่วมด้วยคือแบบมา difficult to cooperating ก็คือที่แบบเขาไม่ได้ต้องการคนที่แบบยุ่งยากที่จะต้องมาคิดหรืออะไรพวกนี้นะครับ This is why women have a hard time keeping the men they want, because the hard truth is, ladies, the ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผู้หญิงถึงแบบไม่สามารถแบบรักษาผู้ชายที่แบบเลือกมาได้นั่นเองนะในมุมมองแบบนี้นะครับ men you really want will never chase you. Y'all can ก็คือผู้ชายที่ต้องการคุณจริงๆเขาจะไม่ไล่จับหรือว่าวิ่งเข้าหาหรือว่าแบบต้องการคุณแบบจริงๆเนี่ยไม่didn't chase you นะครับ complain about where the good men are. Well, guess what? The good men are not looking for you. They're doing their เขาผู้ชายที่ดีๆเลยเขาไม่ได้มองหาผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ own เป็น thing. ไงครับลักษณะ แบบนั้นก็คือหมายถึงแบบที่พูดมาเมื่อกี้ว่าแบบว่าแบบมีปัญหาจุกจิกหรือว่าแบบคิดเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ก็คือแบบนั้นนะที่เขาได้พูดมาเมื่อตะกี้อะไรแบบนี้นะครับ If you want that good man, you're gonna have to go after him. ซึ่งเขาบอกว่าการที่ผู้หญิงจะได้ผู้ชายเนี่ยก็คือต้องแบบ go after him หรือว่าแบบก็คือแบบ follow เหมือนแบบก็คือต้องตามผู้ชายว่าแบบเขาแบบเขาต้องการอะไรแบบไหนหรือว่าแบบเป็นไปตามสิ่งที่ผู้ชายต้องการนะครับโอเค Or at least reciprocate some kind of interest, all right? Because attraction doesn't work the same. ซึ่งมันหมายถึงแบบ interest ก็คือหมายถึงว่าแบบความสนใจหรือว่าแบบประโยชน์นะซึ่งแล้วก็หมายถึงว่า attraction is not the same หมายถึงว่าattraction แบบเขาเรียกว่าการดึงดูดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ is not the same ครับ This is why it's not uncommon to see younger women with older men. ซึ่งนี่เนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่เจอผู้ชายกับผู้หญิงที่คู่ผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งผู้หญิงมีอายุมากกว่าผู้ชายซึ่งมันก็เลยไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับแป๊บนึงมันเขาบอกว่าเขาเห็นเมื่อกี้บอกว่าผู้หญิงที่อยู่กับผู้ชายอายุมากกว่าใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็ผมก็เห็นหน่อยนะว่าในทั่วไปผู้หญิงอยากจะเดทกับผู้ชายที่อายุเยอะกว่า3-4 ปีหรือว่า4-5 ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่ครับครับโอเค Why it's not uncommon to see younger women with older men. Because they see in an older man maturity and financial stability, all right? ซึ่งเป็นการที่เห็นว่าเขาคบผู้ชายที่อายุมากกว่าเพราะเขาเห็นว่าในความแบบ financial stability เนี่ยแบบมีความมั่นคงทางการเงินนะแล้วก็แบบแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะย้อน Because they see in an older man maturity and เขาเห็น maturity หมายถึงว่าเขาเรียกว่าความเป็นผู้ใหญ่ว่าโตแล้วมีความคิดพอที่จะแบบตัดสินใจหรือ make decision อะไรได้แบบมั่นใจนะเพราะว่าผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเขาส่วนมากจะเป็นแบบผู้นำที่ดีอะไรอย่างนี้แล้วก็
เพราะว่าไปไปต่อไปไปอะไรนะไปนำผู้หญิงได้อะไรเงี้ยแล้วผู้หญิงตามเงี้ยมันว่ามันเป็นแมนอะไรดี ใช่ค ค รั รั บบ ใช่ครับ and financial stability, all right? Usually that's what it's synonymous with. I know there are broke dudes out there, but usually that's what it's synonymous with. ซึ่งเขาว่านี่ก็คือเป็นเหมือนอะไรที่แบบ ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนแบบถือเขามองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ Whereas a younger woman, typically she looks good in her youth, right? Women look แล้วเขาผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแบบในวัยรุ่นหรือว่าแบบวัยผู้ใหญ่ต้นตอนแบบต้นเนี่ยก็คือแบบ early adult เนี่ยก็จะดูแบบดูสวยดูแบบคิ้วเขาดูยังคือดูแบบดูเด็กนะครับ ครับ look better in their early 20s or mid 20s, and she's still capable of having kids. You know what I'm saying? Generally speaking, women look good in their youth, right? So แล้วเขาพอมันเป็น generally speaking ก็คือแบบในมุมมองคนทั่วไปก็คือผู้หญิงเนี่ยก็จะก็คือจะดูเด็กในช่วงอายุ20กว่าถึง mid 20s อะไรแบบนี้อายุ25-26แบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ก็ใช่เนาะผู้หญิงจะสวยมากตอนอายุ22 23เนี่ยนะล่ะ ใช่ครับใช่ ผมเห็นทั่วไปนะอุ้ยถึงเขาจะสวยใน30ด้วยแต่เขาก็มันก็สู้กับตอนที่เขาอายุ23 24อะไรไม่ได้มากเพราะว่าผิวมันเรียกว่าอะไรนะผิวเหี่ยวใช่ไหมหรือว่าไงแบบพออายุมากผิวพรรณก็จะไม่ดีแบบมีอาการเหี่ยวเหี่ยวเพราะว่าผิวเหี่ยวมันก็ไม่ค่อยแบบแน่นหรือว่าสวยตอนเหมือนตอนที่อายุ21 22ครับ So that's how attraction works. That's the plus and minuses right there. So this is what I'm talking about when feminism got shit twisted. ซึ่งเขาว่าตรงนี้แล้วก็คือเป็นจุดที่แบบเกิดความเป็น plus minus หรือว่าแบบจุดที่คนเพศหนึ่งมีเด่นกว่าแต่อีกเพศหนึ่งด้อยกว่านั่นเองอ่ะแล้วก็แบบ feminist ก็เอาไปแบบทวิสต์หรือว่าแบบเอาไปเป็นประเด็นหรือว่าเล่นหรือว่าบิดไปบิดมาบิดประเด็นไปเรื่อยอะไรแบบนี้ They're so busy trying to create men to a certain standard that they think they want in position. แล้วก็กลายเป็นว่าพอบิดไปบิดมันบิดเบี้ยวก็จะเหมือนแบบมาตั้งสแตนดาร์ดหรือว่ามาตรฐานว่าผู้ชายต้องเป็นในแบบที่เขาต้องการให้แบบอยากให้เขาเป็นแบบที่ต้องการนั่นเองof power to where the women are in position of power, I should say, that when they look at these types of men who are bowing down to their ways, they are not attracted to them. ซึ่งก็พอมาพูดถึง the men bowing to them ก็คือหมายถึงว่าแบบพูดถึงเรื่องผู้ชายที่แบบเขาเรียกว่าบูชาหรือว่าแบบก้มหัวให้อะไรแบบนี้ก็จะแบบสุดท้ายแล้วผู้ชายพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นที่แบบเป็นที่ต้องการแล้วเป็น attract หรือว่าดึงดูดผู้หญิงอยู่ดีนะผมขอเสริมหน่อยว่าอย่าบูชาผู้หญิงแบบว่าทำหาเป้าหมายในชีวิตดีกว่าหาแต่ว่าลงทุนในตัวเองดีกว่าว่าเหมือนแบบว่าออกกำลังกายแบบว่าอ่านหนังสือมีความรู้อะไรดีกว่าแบบมันไม่คุ้มอะแบบว่ายังไงก็ได้เดี๋ยวผู้หญิงก็มาอยู่แล้วแต่ลงทุนในตัวเองดีกว่ามันจะได้รางวัลแบบว่าอะไรนะreturn on investment นะแปลว่าอะไร worth the investment แปลว่าคุ้มค่าที่จะแบบคุ้มค่าที่จะทำคุ้มค่าที่จะลงทุนลงทุนในตัวเองดีกว่าแบบว่ามันให้ตัวเองแบบคุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ That's something that these male feminists don't understand either. That they're playing into the woman's imperative, they're playing into the woman's frame. ซึ่งเขาพอมันก็จะมาเป็นประเด็นก็คือเล่นเกี่ยวกับเรื่อง either or คือเรื่องเกี่ยวกับ feminist นี่แหละทั้งสองอย่างนะครับ male feminist ครับก็ได้พูดป่ะmale feminist เขาบอกว่า male feminist ก็คือหมายถึงว่าก็คือ feminist ที่เป็นผู้ชายซึ่งมันอาจจะดูแบบอาจจะดูขัดนะว่าแบบมันเป็นยังไงแต่ก็คือ feminist ถือว่าเป็นกลุ่มความคิดหนึ่งซึ่งผู้หญิงเป็นผู้ที่ support feminism ส่วนใหญ่แต่ก็จะมีผู้ชายที่ support feminism ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับNot understanding that the women look at them as a joke. They don't want them. This is why they get frustrated when the woman overlooks them. ซึ่งบางทีเขาเกิดซึ่งด้วยเหตุนี้ก็จะแบบ
เวลาเขาก็จะเกิดความกลัว frustrated หรือว่าเจอผู้หญิงแบบ overlook หรือว่าแบบมองข้ามไปอะไรแบบนี้นะครับ And goes for guys like us who they think are toxic, but no, we're just being genuine. We know what it is, what we want. We don't chase women over here, all right? ซึ่งเขาว่าเราเป็น genuine หรือว่าแบบเราเป็นมีตัวตนที่แท้จริง genuine มัน genuine แปลว่าแท้หรือว่าแบบของจริงอะไรแบบนี้คือเราเป็น genuine เราเป็นตัวของตัวเองอะที่ไม่ใช่ต้องไปแบบไปไล่ตามผู้หญิงหรืออะไรอย่างอื่นนะครับแล้วก็ได้ยินคำว่า toxic ไหมครับtoxic แปลว่า toxic จริงๆแปลว่าสารพิษแต่ว่าถ้าแปลในความนี้ก็คือหมายถึงแบบสร้างมลพิษก็คือแบบก็คือเขาเรียกเป็นพิษหมายถึงว่าเป็นพิษต่อแบบเขาเรียกว่าใช่ไม่ดีต่อแบบความคิดหรือจิตใจหรือว่าแบบต่อผู้ชายอะไรแบบนี้เป็น toxic ครับ We know what the women really want, all right? Women will tell you one thing, but they go after another, all right? เขาว่าผู้ชายเนี่ยรู้ดีผู้หญิงต้องการอะไรแต่พอผู้หญิงบอกอย่างหนึ่งเขาก็จะผู้หญิงก็จะไปทำอีกอย่างหนึ่งที่แบบไม่ได้บอกนะไม่เขาไม่บอกผู้ชายเขาบอกว่าเขารู้อ่ะเขารู้คนนี้เขารู้ใช่เขารู้เพราะว่าผู้ชายเนี่ยรู้ว่าเนี่ยว่าผู้หญิงต้องการอะไรนะนั่นเองฮะไม่ใช่เราครับคนนั้นแค่คนนั้นไม่ใช่ครับ This is why you see women, they'll say they never chase a man, but who are the men they have real attraction for that they'll fuck in a heartbeat with? ซึ่งเขาว่านี่ก็เลยเป็นที่น่าสงสัยว่านั่นแหละพอแบบเขาบอกว่าพอผู้หญิงบอกว่ามีผู้ชายไล่ตามหรือ chasing แต่ก็แบบก็สุดท้ายก็ไม่แน่ใจหรือไม่รู้อยู่ดีว่าเป็นคนไหนนะครับ Without the guy have to take her anywhere. Men who are emotionally unavailable, they can't get a hold of all the time. men who are emotionally unavailable หมายถึงว่าแบบผู้ชายที่แบบในด้านอารมณ์เนี่ยเหมือนแบบ unavailable หมายถึงว่าแบบไม่ค่อยเคลียร์หรือว่าไม่ค่อยว่างก็คือแบบเหมือนแบบจะเรียกว่าไงดีเรียกว่าฟุ้งซ่านดีแบบเหมือนแบบให้เรียกว่าอย่างนี้แล้วนะก็คือแบบก็จะมี men with unavailable emotion แบบเนี้ยนะครับก็แบบเขาผมคิดว่าเขาพูดว่าเขาไม่ว่างที่จะลงทุนอารมณ์ไปใส่ผู้หญิงมั้งประมาณนั้นนะใช่ไหมครับใช่ครับก็คือเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยแบบ emotional เขาไม่แบบว่าเขาไม่แบบใช้แบบเขาไม่ใช่แบบเอาความรักให้เขาเยอะแต่ว่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใช่ครับในความหมายนั้น The guy's not blowing up her phone. He's not liking her shit, commenting on stuff like that. The guy's a ghost. All right? เขาก็เปรียบเทียบว่าแบบเปรียบเทียบเหมือน a ghost blowing up ก็ her คือผี phone. นะ He's not liking her shit, commenting on stuff like that. The guy's a ghost. ก็คือเขาเรียกว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้ชอบในเรื่องอะไรแบบนั้นที่บอกไปเมื่อกี้นะแล้วก็แบบมันก็เหมือนผีเดี๋ยวนะเราต้องในคอนเท็กซ์นะที่เขาพูดถึง The guy's not blowing up her phone. He's เขาไม่ได้ blowing up ก็คือหมายแบบเขาไม่ได้ text เยอะใช่ครับมันเขาเรียกว่าเหมือนไม่ได้ care แล้วแบบสนใจในความหมายนะเขาแบบไม่ค่อยส่ง message ให้ผู้หญิงเยอะเลยบอกว่าฉันรักคุณอะไรนะอย่างเงี้ยเขาไม่แคร์เขาแบบว่าเขาไปถามเป้าหมายทำอะไรหรือว่าทำอะไรสนุกสนานของเขาอะไรอย่างงี้ครับ He's not liking her shit, commenting on stuff like that. The guy's a ghost. All right? So that's another thing. Attraction, we differ from that immensely. ซึ่งนั่นแหละก็คือแบบเกิดเขาเรียกว่าเป็นแบบนี่คือความแตกต่างครับแบบ immensely ก็คือแบบ extremely ก็คือแบบนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนแบบอย่างมากนะ Another thing, friendships. And guys, it is proven time and time again that women benefit from a man's friendship. แล้วพอมาพูดถึง friendship หรือว่าแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบเพื่อนเนี่ยก็จะพบว่ามันได้รับการ proven หรือว่าพิสูจน์ไปแล้ว from time to time ก็คือเรื่อยๆมาหลายๆปีที่ผ่านมาว่าผู้หญิงได้ประโยชน์จากความเป็น friendship มากกว่าผู้ชายเนี่ย
For us straight men, if you have even just a little bit of attraction for the woman, guess what? That friendship is not going to work. It is not possible. แล้วพอเขา straight men ก็คือผู้ชายแท้ๆเนี่ยพอแบบมันมีจุดใดจุดหนึ่งที่แบบเป็นประเด็นหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็แบบมันก็กลายเป็นไม่เวิร์กอยู่ดีนะ Unless you're gay or have zero attraction for the woman, that friendship is not possible. เขาว่า friendship เนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้แล้วคือ not possible เว้นแต่ว่าจะเป็นเกย์หรือว่าแบบเป็นคนที่ไม่สนใจผู้หญิงนะ It is a ticking time bomb before something happens, all right? Now, women, I'm going to chalk it up and say there are some women out there that are naive. นั่นแหละเขาจะพูดถึงว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีก็จะเป็นแบบดูแบบไร้เดียงสาก็คือแบบเหมือนแบบไม่ทันโลกอะอะไรแบบนี้อะด้วยความนายฟนะก็คือไร้เดียงสาไม่ทันโลกนะ Because I've actually had one woman I actually posted on my personal IG a while ago. I think I still have my red pill Instagram up. I should have took snapshots of this. ซึ่งมันก็เป็นเหมือนอย่างที่เขาได้โพสต์ใน Instagram ไปนะครับว่าแบบเรื่องเมื่อกี้ก็คือเรื่องความไร้เดียงสาอะไรแบบนี้นะ Because it proves my point. And I shared an article talking about how men and women can never be friends, especially ซึ่งมันก็พูดถึงว่าแบบเป็นการแบบ proof his point ก็คือหมายถึงว่า proof แบบพิสูจน์ในข้อสงสัยหรือว่าแบบประเด็นของเขาแล้วว่าเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้ cannot be a friend. The guy straight has attraction for the woman, and this one woman, mind you, she's attractive by the way. She had a pretty nice rack on her, nice white hips. She had a fatty. ซึ่งพอมาดูเนี่ยก็จะพบว่าแบบเขาเรียกว่าแบบผู้หญิงที่แบบก็คือเรียกว่าแบบมีลักษณะรูปร่างอย่างที่เขาบอกนะครับแบบแฟตี้หรือว่าแบบอะไรแบบนี้นะ Nice thick thighs. She was a good-looking, attractive woman, and she was swearing up and down that her married male friends, because they were married, don't. แล้วก็พูดถึงเรื่องแบบ marry ก็คือเหมือนแบบพูดถึงเรื่องการแต่งงานหรือว่าแบบก็คือจะเรียกว่าบางทีก็จะเรียกว่าโม้ก็คือแบบเหมือนแบบพูดเกินจริงอะไรแบบนี้ด้วยนะ Don't want to fuck her. You get what I'm saying? And I replied back to her like, listen, you think if the opportunity presents itself, you think these guys aren't going to try to fuck? You know what I'm saying? เขาว่าเอาจริงเนี่ยนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า friendship เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นโอกาสในการที่จะได้แบบเขาเรียกว่าในการที่จะแสดงตัวเองก็คือแบบ introduce yourself ว่าแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะไม่ใช่ที่จะเป็นเรื่องที่จะแบบมองเกี่ยวเรื่องว่า having sex หรืออะไรแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่แบบนั้นนะ Or go ahead and try to test the waters. Tell them that you want to fuck and see what their response is going to be. They're going to be down for it. And of course, she says she's not going to do that, try to make them uncomfortable. ซึ่งพอพูดถึงว่าแบบมันไม่ใช่จบแค่นั้นหรือว่าเป็นแบบเป็นเรื่องที่แบบเขาเรียกว่ามันไม่จบแค่นั้นครับมันเป็นประเด็นที่ยังแบบเป็นที่น่าสงสัยหรือว่ายังคาใจกันอยู่นะ But I don't think she understands. Those men are going to be uncomfortable. They're going to be very welcoming of that advance. And this was proven not even 2 months later, because she's on my Facebook as well. และตรงนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าแบบพอมันมาถึงจุดเนี้ยหรือว่า point เนี่ยก็จะเป็นการเขาเรียกว่าสรุปได้ว่ามันก็คือเขาเรียกว่าเป็นจริงฮะ And this was proven not even 2 months later, because she's on my Facebook as well. And she makes a status complaining about, why are my married friends trying to link up with me? Like, why can't men just be faithful? พอเขาก็จะบอกว่าแบบเขาก็จะขึ้นผู้หญิงเนี่ยก็จะขึ้นสเตตัสใน Facebook ว่าแบบทำไมผู้ชายที่แต่งงานแล้วถึงไม่แบบไม่ faithful หรือว่ามีความแบบศรัทธาหรืออะไรบางอย่างในตัวอะไรแบบนี้นะก็จะเกิดแต่ว่าอะไรนะไม่รักเมียอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเพราะเขาพูดถึงคำว่า faithful หรือว่าซื่อสัตย์แบบ honest อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ And I was going to comment something very sassy. I was be like, this wouldn't be the same married men who are your friends that you said would never want to fuck you, right? ซึ่งมันเปลี่ยนบริบทไปแล้วคือแบบเปลี่ยนจากแบบเพื่อนที่แบบไม่เคยพูดว่าอยาก having sex หรือว่าแบบอะไรแบบนี้คือด้วยความที่ว่ามันแบบ
สถานะ friendship มันกลายเป็น marriage คือมันเปลี่ยนไปแล้วนั่นเอง ครับ Now, I should have been super petty and replied back with that, but I decided against it. But looking back, I should have went ahead, commented that, took a snapshot, and took a snapshot of the post on Instagram where she was arguing. ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ได้เห็นอะไรพวกนี้นะแล้วก็แบบ take snapshot ก็คือ capture ไว้แบบอะไรพวกนี้อ่ะอันนะ me and put it side by side just to prove a point that I was right. You get what I'm saying? Now, there are women out there who are just naive and don't understand it. ซึ่งเขาเนี่ยแหละจากที่เขามาเปรียบเทียบแล้วแบบจากที่เขา capture แบบ status พวกนี้ไว้เขาก็จะเห็นว่าอ๋อเหมือนแบบว่า point ของเขาอะถูกแล้วว่าแบบสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นจริงแล้วก็คือแบบว่าผู้หญิงยังมีความไร้เดียงสาหรือไม่ทันโลกนะ ยังไงครับ อะไรนะ ยังไงนะครับแบบประเด็นสาอะไร คือเหมือนว่าพอจากแบบ status ที่เขาตั้งมาอะไรแบบนี้แล้วพอเขา take snapshot ก็คือเหมือนแบบ capture หน้าจอแล้วเอามาเทียบกันเอามาดูเรื่อยๆเขาก็จะเห็นว่านี่แหละเป็นการพิสูจน์หรือว่าแสดงให้เห็นว่าเนี่ย point ของเขาหรือว่าแบบความคิดของเขาเนี่ยมันแบบถูกแล้วที่แบบผู้หญิงเนี่ยไร้เดียงสาหรือว่าไม่ทันโลกนั่นเอง แล้วเรียงสาแปลว่าอะไรนะครับขอโทษที ไร้เดียงสาก็คือ naive นะครับ อ๋อแบบว่าไม่ค่อยรู้อะไรมาก ใช่ครับ อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ค่อยรู้อะไรมากใช่ครับเพราะไร้เดียงสา โอเค แปลว่าไม่ค่อยรู้อะไรครับ โอเค And most women out there, they're evil. They know what the fuck they're doing. They are purposely baiting these men into sticking around. Like they're doing a little flirtations here and there. ซึ่งเขาว่าผู้หญิงพวกเนี้ยก็รู้เนี่ยว่ากำลังทำอะไรก็คือ baiting ก็คือแบบหลอกผู้ชายให้แบบเข้ามาติดเหยื่อนะติดกับดักนะ baiting นะ โอเค They're letting the guy maybe like cop a feel. Like I'm not talking about necessarily letting grab her titties or anything, but they're letting the guy like wrap his arms around her. You know what I'm saying? Almost like a relationship type deal. Like แล้วเขาก็จะพูดถึงยกตัวอย่างเหมือนคล้ายๆแบบเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์แล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยนะ they're letting the guy like wrap his arms around her. You know what I'm saying? Almost like a relationship type deal. Like installing in the guy's brain. Like you know what? One แล้วก็จะมีการเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปกอดแล้วก็พูดว่าแบบอะไรแบบนี้นะแบบ almost like a relationship type deal. Like เหมือนแบบเป็นเหมือน relationship is a tight deal ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเป็นดีลที่แบบหนักแน่นชัดเจนนะ tight แบบนี้นะครับ installing in the guy's brain. Like you know what? One day this can happen as long as I stick around enough. You know what I'm saying? What they're doing is they're feeding him scraps. แล้วเขาก็จะบางทีก็จะแบบมีการแบบดูถูกเหยียดหยามแบบ feed them scraps ก็คือเหมือนแบบก็กลายเป็นเหมือนแบบบางทีก็กลายเป็นไม่ให้ค่าไปซะงั้นแบบนี้นะ Giving them freedom just scrap ก็แบบว่า อะไรให้แบบให้แบบอาหารเหยื่ออะไรแบบนิดหน่อยมั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับก็คือเหมือนแบบถ้าแปลเป็น context อีกแบบนึงก็คือเหมือนแบบคล้ายๆว่าไม่ให้ค่าหรือให้ค่าแบบน้อยเกินไปนะ keep him around, but never giving him what he wants. You know what I'm saying? So that's the thing with friendships. And this comes up to another article I read some time ago. It was on Reddit because Reddit, I'm telling you, you guys เขาเรียกว่าซึ่งนี่มันไม่ใช่แบบเขาเรียกว่า friendship ที่แบบนั่นแหละเขาไม่ได้เรียกว่าเป็น friendship ที่แท้จริงนะ gotta read Reddit also. There's a lot of rich stories on there. And this one woman who was a lesbian, she was talking about how she came out with it later on that she only liked women. ซึ่งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเลสเบี้ยนนะได้พูดถึงว่าแบบเขาเคมเอาแบบออกมาจากแบบอะไรแบบนี้แล้วกลายมาเป็นแบบชอบผู้หญิงอะไรแบบนี้นะ And a lot of her male friends fell off. Well, of course, because there's nothing in it for them now. They never wanted to be a friend in the first place. ซึ่งเขาว่าจริงๆแล้วเหตุผลก็คือ they not want to be a friend in the first place ก็คือหมายถึงว่าเขาเนี่ยไม่ได้แบบอยากเป็นเพื่อนกับผู้ชายตั้งแต่แรกแล้วคือเขาไม่ได้ต้องการ friendship แบบนั้นนะ So ก็ obviously, แบบเมื่อกี้บอกว่าผู้ชายตอนพวกเพื่อนผู้ชายใช่ไหมแบบว่าเขาก็แบบไม่สนใจแล้วแบบตอนนั้นสนใจเพราะว่าคิดว่าเขาชอบผู้หญิงคนนั้นชอบผู้ชายแต่นี่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนั้นชอบผู้หญิงเดียวกันเลยเขาก็บอกเขาก็คิดตัวเองว่าเอ้ยมันก็ชอบผู้หญิงแล้วเราก็เสียเวลาดิงั้นก็ไปหาคนอื่นผู้หญิงก็บอกว้าวเลยผู้หญิงก็ว้าวเลยเอ้ยเพื่อนชายหายไปไหนหมดนั่นแหละ
that even though she's a lesbian, that she only liked women, that she was still a very feminine woman, and she was an attractive woman. เพราะว่าสุดท้ายแล้วถึงจะเป็น feminist woman ก็แบบถึงจะเป็น feminist ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ยังมีความดูดีคือ attractive อยู่ดีนะ แต่ว่าเขาเป็นนิสัยยังแบบสายแบบหญิงแบบหวานอะไรอย่างเงี้ยครับ An energy to where she still wanted a man's attention. She still wanted a man's validation to some extent. Even though she may not like the guys, she still wanted that from them. You get what I'm saying? ซึ่งก็คือเขาต้องการแบบ feminist อะไรพวกนี้เขาต้องการแบบ men's validity เลยแบบนี้ซึ่งสุดท้ายแล้วในที่สุดแล้วถึงแม้ว่าเขาจะไม่ชอบผู้ชายเขาจริงๆแต่สุดท้ายเขาก็ต้องการสิ่งนั้นอยู่ดีนะความ attention ก็ความอะไรนะความ attention ความสนใจจากผู้ชายใช่ครับ Because at the end of the day, even though she liked women sexually, she still wanted that kind of stuff from men. You get what I'm saying? On a subconscious level. ซึ่งเขาว่าจริงๆแล้วก็คือแบบถึงคือเขาเรียกว่าสุดท้ายถึงเขาไม่ได้ชอบผู้ชายนะแต่เขาก็ยังต้องการอะไรพวกนี้จากผู้ชายอยู่ดีในระดับแบบ subconscious level ก็คือในสมองนะว่าแบบระดับจิตใต้สำนึกก็ได้ก็ว่าได้สำนึกครับSo that's proof right there that women gain a whole lot. And first off, no man should be ashamed for not wanting to be a woman's friend. แล้วเขาว่านี่แหละก็คือสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเนี่ยผู้หญิงได้อะไรเยอะกว่าผู้ชายนั่นแหละ That women gain a whole lot. And first off, no man should be ashamed for not wanting to be a woman's friend. It's funny because women, they don't ever want to be shamed or feel obligated to do something they don't want to do. Butซึ่งเขาผู้ชายไม่ควรจะแบบเชมหรือว่าเหมือนแบบละอายที่แบบได้เป็นเพื่อนกับผู้หญิงนะแต่บางทีผู้หญิงก็แบบรู้สึกมีความแบบ obligated to do something ก็คือเหมือนแบบมีความแบบ obligate เหมือนแบบเป็นหน้าที่หรือแบบจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่างนะผมอยากเสริมหน่อยว่าถ้าชอบผู้หญิงคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาเลยว่าชอบนะแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงเขาบอกว่าขอเป็นเพื่อนได้ไหมก็บอกเลยว่าเรามีเพื่อนเยอะแล้วก็ไม่ต้องคุยกับเขาหรอกเพราะว่ามันจะบอกให้เขาได้รู้ว่าเราอยากได้เธอเป็นแฟนนะไม่ใช่เป็นเพื่อนก็ถ้ายอมรับอย่างนั้นมันก็น่าจะถาวรแหละว่าเป็นเพื่อนตลอดไปเพราะว่าตัวเองไม่ชัดเจนเขาเรียกว่าไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่เคลียร์แล้วก็นับถือต้องแบบอะไรนะเคารพตัวเองด้วยว่าถ้าอยากได้เป็นแฟนนะก็อยากได้เธอเป็นแฟนก็เอาเธอเป็นแฟนแต่ถ้าไม่อยากได้เป็นแฟนก็ไม่ต้องถ้าไม่อยากได้เธอเป็นเพื่อนอยากจะเป็นแฟนเดียวก็ถ้าเขาอยากได้เป็นเพื่อนอย่างเดียวเราก็ไม่ต้องไปคุยกับเขาแล้วเพราะว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาอยากได้เป็นเพื่อนไงแต่ถ้าเราบอกเขาว่าแล้วก็บอกเขาว่าถ้าพร้อมอยากเป็นแฟนเมื่อไหร่ก็ทักมานะอย่างเงี้ยเราก็ได้มันก็เหมือนแบบว่ามันก็เหมือนแบบมีศักดิ์ศรีว่าเรามีคุณค่านะให้เราอยากได้เธออะไรอย่างเงี้ยนี่ความคิดเห็นผมครับโอเค God forbid a man stops being a woman's friend when he sees he's not going somewhere. You know what I'm saying? Now all of a sudden the man is fucked up, men are pigs and all that. Well, why the fuck should he be your friend if he don't want to? You knew what that man wanted from the beginning. เขาก็หมายถึงว่าแบบบางทีแบบเมื่อความคาดหวังที่ผู้หญิงเนี่ยผู้ชายมากเกินไปเหมือนแบบอยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าแล้วมันก็คือเหมือนแบบพูดง่ายๆคือแล้วจะทำไมนะคือมันแบบขอเสริมนะครับว่าถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนกับผู้หญิงก็ไม่เป็นไรถ้าอยากเป็นแฟนเดียวแล้วไม่อยากเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนเขาก็อยากจะเป็นแฟนเดียวก็เป็นแฟนเดียวนั่นแหละ Anyway, so don't sit around and think that us men don't know what the fuck's going on, all right? You were stringing that man along. For those two, though, they're exceptions. But for the most part, women know what the fuck they're doing, all right? ซึ่งเขาบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยบางทีคือผู้หญิงก็รู้อยู่ดีนะว่าสิ่งที่เขาทำอะไร women know what they are doing นั่นแหละ Now, when I say that women need us more than we need them, that is nothing bad. It's just how nature is because
ซึ่งเขาจริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาตินะที่แบบผู้หญิงพูดว่าแบบเขาต้องการพวกเราหรือหมายถึงเขาว่าผู้ชายเนี่ยมากกว่ากลุ่มผู้หญิงเขาเองนะเขาว่ามันเป็น natural กลุ่มเขาต้องผู้หญิงต้องการผู้ชายมากกว่า ผู้หญิง ผู้หญิงอะเขาพูดอย่าง ใช่ นั้น ใช่เขาว่าเพราะมันเป็นแบบมันเป็น natural คือมันเป็นแบบ มัน เป็น เป็น ธรรม ตาม ชาติ ธรรมชาติ อยู่แล้วครับถูกแล้ว Face it, us men do not need a whole lot from women. What do we really need from women, all right? The only thing you need a woman for is if you want kids. For those of you that ซึ่งเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้ชายไม่ต้องการอะไรผู้หญิงจากผู้หญิงมากหรอกยกเว้นว่าผู้หญิงต้องการจากผู้ชายคือลูกหรือว่า baby หรือว่า kids นั่นแหละคือสิ่งเดียว ใช่ you want a son or you want to try for a child to pass on your hard work to, let's get real, all right? Let's not speak through emotions here. Let's speak logically. You're going to need a woman to bear you a son. ซึ่งเขาว่านี่แหละแบบ biologically ก็คือหมายถึงว่า logically หมายถึงว่าในทางตรรกะหรือว่าในความเป็นจริงเนี่ยก็คือนี่แหละผู้หญิงก็คือผู้ให้กำเนิดหรือว่าแบบให้ลูกให้เด็กนะก็คือแบบ hard working son อะไรแบบนี้นะ Now, this way is gonna come into where you guys have to care about a woman's status and finances, all right? Don't be knocking up some broke woman with no ambition who's gonna take you to the cleaners and child support money, all right? ซึ่งเขานี่ก็ต้องเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องแบบหาผู้หญิงที่แบบมีความมั่นคงทางการเงินไม่ใช่แบบผู้หญิงที่แบบไม่มีตังค์หรือว่า broke นั่นแหละเพราะไม่งั้นครับ แล้วเขาบอกว่า child support เข้าใจไหมครับ child support หมายถึงว่าถ้าผู้หญิง broke เนี่ยก็จะแบบไม่มี child support ก็คือเหมือนจะแบบ child support ก็จะแบบด้อยลงก็จะไม่ได้แบบดีเท่าที่ควรอะไรแบบนี้การแบบ เขาบอกว่า เลี้ยง child support ก็คือในอเมริกาครับเขามีแบบว่าเขาสามารถเงินจากผู้ชายได้อย่างเงี้ยโดยถ้าแต่งงานหรือไม่แต่งงานรู้ว่าแยกกันแล้วอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกเป็นเชิงเรียกว่าค่าเลี้ยงดูเหมือนแบบ allowance ถ้าเลี้ยงดูรัฐบาลเขาจะบังคับให้ผู้ชายบอกว่าต้องเลิกกันว่าแล้วก็มีลูกกันใช่ไหมมีลูกกันแล้วเลิกกันใช่ก็จะเป็นผู้หญิงต้องมีสิทธิ์ที่จะได้เงินจากผู้ชายอยู่ใช่เพื่อดูแลลูกใช่ในความหมายนั้นครับ Right? You want a woman who's actually going to be a partner with you in this. So men, override your sexual urges just because she's hot. You don't want to go out with an attractive bum and knock one of those up, right? That would be your worst nightmare. ซึ่งเขาผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่แบบมีดีหรือว่าแบบต้องไปอวดที่แบบ the big bum เนี่ยก็คือเหมือนแบบนั่นถ้าอวดที่แค่ตรงนั้นมันก็จะเป็น worst nightmare คือเป็นแบบเป็นฝันร้ายที่สุดก็คือเหมือนแบบเขาแล้วไม่ได้ช่วยให้แบบเกิดประโยชน์อะไรขึ้นนั่นแหละหรือว่าแบบสร้างฝันร้ายหรือว่าดีไม่ดีคือเกิดผลเสียตามมาอีกนะครับ There's nothing worse than an attractive woman who has no fucking ambition, who's just looking for a man to carry her way through life. No, all right? ซึ่งเขาว่ามันก็แย่พอผู้หญิงที่ไม่มี ambition หรือว่าแบบไม่มีเป้าหมายหรือว่าแบบความทะเยอทะยานหรือว่าแบบอะไรพวกนี้ที่แบบแล้วก็ตามผู้ชายไปเรื่อยๆนะซึ่งเขาบอกมันพอๆเลยBe very selective with who you knock up, all right? So that'll be the only thing we need a woman for. And we only want women for one thing, and that is sex. You know what I'm saying? These are not, that is not a whole lot. Women, they expect a whole lot from you. ซึ่งเขาสิ่งที่ผู้ชายต้องการผู้หญิงเดียวคือ having sex แต่ว่าผู้หญิงต้องการอะไรจากผู้ชายมากกว่าแค่เรื่องเดียวเนี่ยครับ They expect to sacrifice your life for them. How is that not a whole lot? You know what I'm saying? We don't need a whole lot from women. Even strong, independent women, they're financially secure. They got their own house, their own car. I'm talking about real independent women. เขาจริงๆแล้วเนี่ยแบบผู้หญิงก็คือแบบเขาเรียกว่าต้องการแบบผู้หญิงที่มีสุดท้ายที่มีแบบ wealthy หรือว่า financial stability สุดท้ายก็แบบก็พึ่งผู้ชายอยู่ดีนะใช่เรียกอย่างนี้I'm not talking about women who still live off of spousal support. They're getting alimony, child support. I'm talking about women who actually have their own shit. They're not mooching off the man in some shape or form. ซึ่งเขาก็คือกลายเป็นแบบผู้หญิงที่แบบดูไม่มีอะไรเลยแบบ oh shit อะไรแบบนี้นะแบบนั่นแหละ They still need something from a man. Even if it's attention and validation, they still need that. Why? Because ซึ่งเขาสุดท้ายแล้วผู้หญิงก็ต้องการอะไรบางอย่างไม่ว่าจะ
1 อย่าง 2 อย่าง 3 อย่างจากผู้ชายดีๆนะ A woman's need for attention validation is much more stronger than us men's want for sex. I got to emphasize that to you guys because you guys got to understand. ซึ่งเขาผู้หญิงเนี่ยก็คือต้องการอะไรอย่างอื่นจากผู้ชายมากกว่าเช่นแบบต้องการความแข็งแรงหรืออะไรแบบนี้นะที่แบบมากกว่านี้ ผู้หญิงต้องการ validation จากผู้ชาย validation หมายถึงว่าเขาเรียก validation เนี่ยหมายถึงว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบความถูกต้องหรือเขาเรียกว่าความสมบูรณ์แบบสิ่งที่เข้ามาแบบเติมเต็มอะเป็น validation ว่าแบบแบบ fulfill ให้มันมากขึ้นอะหรือก็เลยทำให้เกิดความสมบูรณ์นะให้ผู้หญิงโอเคครับ Understand that you have the power. This is why when you don't give women free attention, when you are scarce, it is very effective for women. Two things are gonna happen. Either one, the woman's gonna get pissed off and leave you because apparently women think no means no only applies to them. ซึ่งเขาพออะไรแบบนี้ก็จะเกิดได้2 กรณีเช่นแบบไอเซอร์ก็คือแบบผู้หญิงบอกว่าเขาไม่ต้องการสิ่งนี้คือแบบ no เป็นผู้หญิงประเภท no is no แล้วเขาก็จากไปก็คือเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบเด็ดขาดแบบ no is no แล้วเขาก็ไปแบบนี้นะ I mean, only applies to us and not them. They want to be able to have what they want in a moment's notice. And they don't like it when a man tells them no. I already made a whole video about that. Or two, she's going to be highly attracted to you. You get what I'm saying? So just keep that in mind. Like I said, you could หรือเขาก็จะกลายเป็นผู้หญิงแบบหนึ่งไปเลยคือแบบ attractive หรือว่าต้องการหรือว่าเป็นที่ดึงดูดอะไรบางอย่างนะ go back to my videos about this. So just remember that. And also, it's just even with in the athletic world, you could take an amateur team of men, put them up against a professional team of women. ซึ่งเขาพอมันมาเปรียบเทียบเหมือนการแข่งวิ่งเหมือน amateur team of men หมายถึงว่าผู้ชายมือใหม่หน้าใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์แบบพอต้องมาแข่งกับ professional women team กับผู้หญิงที่แบบมีประสบการณ์คือแบบโปรแล้วแบบมีความเก่งกาจอะไรแบบนี้ The men are gonna come out on top. Why? Because physically, we are just built for this kind of stuff, right? ซึ่งเขาว่าจริงๆแล้วมันอาจจะดูแบบผู้หญิงอาจจะชนะแน่เลยแต่ว่าจริงๆแล้วผู้ชายชนะเพราะเขาว่าจริงๆแล้วธรรมชาติสร้างให้ผู้ชายเป็นแบบนี้ยังไงผู้ชายก็ชนะอยู่ดีแม้ว่าจะเป็น amateur หรือว่ามือใหม่ก็ขอเสริมแล้วก็บอกว่ามันน่าจะเป็นทั่วไปแหละทั่วไปนั่นแหละแบบ generally We are physically stronger. We are more athletic than women. Get over it and accept it for what it is, all right? Men and women are not equals. Not เขาถ้าพูดถึงก็คือแบบความเป็นแบบ athletic หรือว่าแบบความแข็งแรงเนี่ยก็คือแบบผู้ชายก็ต้องมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนั่นแหละและนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นว่ามันไม่ equal นั่นเองไม่เท่ากันเพราะว่าผู้ชายสร้างมาเพื่อล่าสัตว์ครับนั่นแหละmentally and not physiologically. We got to stop believing in that fairy tale bullshit, right? We are not the same. แล้วเขาต้องเลิกเชื่ออะไรที่มันแบบเพ้อฝันหรือว่า fairy tale อะ fairy tale ก็คือ fairy tale ถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยคือนิยายปรัมปราหรือว่านิยายก่อนนอนอะซึ่งถ้าแปลเป็นในคอนเท็กซ์นี้หมายถึงว่าเราต้องเลิกฟังเรื่องไร้สาระหรือว่า nonsense อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ And also, what else I'm going to talk about? Even in the corporate world, like there are corporations reporting, one article I read that they are reporting an average net loss of 12% of income because like with those with female executives, they don't ซึ่งเขาบางทีมันก็จะกลายเป็นแบบเป็นการคิดไปทีว่าแบบบริษัทที่แบบเกิดบริษัทที่แย้งออกมาหรือว่าบอกว่าขาดทุนตั้ง 12% เนี่ยเนื่องจากว่าผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้นะ don't tend to take the necessary risks to where the rewards outweigh the risk. Why? Because there's a chance of loss. The women don't want to take that risk. Why? Because that's just how women are. แล้วเขาก็นั่นแหละก็ถึงเป็นเหตุที่ว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยแบบ take risk หรือว่าแบบรับความเสี่ยงอะไรตรงนี้อยู่แล้วเพราะผู้หญิงเป็นแบบนี้อยู่แล้วคือแบบ nature เขาแบบเป็นแบบนี้อยู่แล้วนั่นเองคือแบบไม่ take risk หรือว่ารับความเสี่ยงนะเขาไม่ชอบรับความเสี่ยงตามธรรมชาติเขาไม่ชอบรับความเสี่ยงใช่ครับThey are not likely to take those necessary risks in order to progress like us men are. เขาไม่ได้รับความเสี่ยงเพื่อจะแบบ progress หรือว่าก้าวไปข้างหน้าเหมือนผู้ชายนั่นเอง
which also brings up the point of why us นะ men tend to get paid more than women, which they won't talk about. But again, I already addressed that in the WigTown video. All right, there are many reasons why men get paid more than women. It comes down to shit like that. และนี่ถึงเป็นเหตุผลว่าที่ผู้ชายเนี่ยได้แบบได้รับเงินเดือนหรือว่า salary หรือว่าได้ค่าตอบแทนมากกว่าผู้หญิงเพราะเหตุนี้ที่แบบเพราะว่าผู้ชายเนี่ย take risk ไปมากกว่าผู้หญิงนั่นเองนะเขาชอบเสี่ยงมากกว่าผู้หญิงเขาชอบแบบทำอะไรเสี่ยงครับนั่นก็เลยเขาเรียกว่าได้ higher pay นะครับ See, a man more than likely would have took that risk and the company would have made a profit. Whereas a woman's gonna take caution, not take that risk. Yeah, she may have like saved some money. เขาเรียกผู้หญิงจะเป็นไม่ใช่ take risk จะเป็น take caution หรือว่าเป็นแบบคำเตือนหรือว่าเป็นอะไรที่เตือนนี่แบบมันไม่ risky เท่าแบบความเสี่ยงจริงๆนะ But the company would have made more money, you know what I'm saying? You gotta invest something to get back in return. Everything's a risk in life. You can't get nowhere. ซึ่งเขาบริษัทก็คือการที่จะสร้าง profit หรือกำไรก็คือการ investment ก็คือการลงทุนเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างกลับมาซึ่งการลงทุนพวกนี้มันมี risk อยู่แล้วแน่นอนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว Take risks. So just keep that in mind, men and women, we are not equals. Let's stop trying to play into this fantasy shit. Stop living in a politically correct world. It is ซึ่งเขาว่าเนี่ยแหละถึงเป็นเหตุผลที่เราต้องเลิกฟังอะไรที่แบบไร้สาระเรื่องความเท่าเทียมกันแบบหรือว่าแบบมามองในมุมมองแบบทางการเมืองหรือว่าแบบอะไรที่มันแบบผิดเพี้ยนไปนะ It's not reality, all right? This is not Hollywood. This is not R&B. That's not how life works. แล้วก็นี่บอกว่ามันไม่ใช่แบบฮอลลีวูดนะนี่มันคือชีวิตจริงที่ดำเนินก็คือเดินต่อไปนั่นเอง All right, so remember, man, we don't owe women shit. Hold women accountable for their actions. Make women earn the shit they want the same way us men work for shit we want. All right, guys? One. ก็จบนะก็คือเขาก็บอกว่าหมายถึงว่าแบบผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงก็คือสุดท้ายก็เหมือนกันอยู่ดีก็ไม่ใช่ว่าแบบคนใดคนหนึ่งไปแบบold shit หรืออะไรแบบนี้นะ old shit ภาษาไทยเรียกว่าอะไร old shit หมายถ้า OWE หมายถึงว่าติดหนี้ก็คือแบบเป็นหนี้อะไรแบบนี้นะแล้วก็ดีเนาะแล้วคิดยังไงครับเราคิดว่าขอสรุปหน่อยแล้วกันก่อนแล้วกันขอสรุปก่อนสรุปเมนไอเดียของคลิปนี้เลยคือเขาบอกว่า men and women are not equal คือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะด้วยประเด็นหลายๆอย่างเช่นแบบเรื่องแบบเขาเรียกผู้ชายเนี่ยมีความต้องการผู้หญิงเพราะแค่เรื่องเดียวแต่ผู้หญิงต้องการผู้ชายในหลายๆเรื่องและคืออะไรก็คือผู้ชายเนี่ยต้องการผู้หญิงเพื่อให้มีลูกหรือว่ามีทารกออกมามีเด็กออกมาแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยต้องการผู้ชายในอีกหลายเรื่องเช่นแบบต้องการในเรื่องของความแข็งแรงหรือว่าแบบการเงินที่แบบเขาเรียก financial stability อะไรแบบนี้คือแบบต้องการอะไรหลายอย่างที่มากกว่าปกป้องเธอปกป้องลูกใช่หลายอย่างด้วยใช่ก็มันก็มีเหตุผลเนาะไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่ว่าฉันพูดก็พูดจากอารมณ์แต่มันมีเหตุผลได้ดีว่าทำไมมันเราแตกต่างกันแล้วก็ทำไมมันเสมอกันไม่ได้นั่นแหละผู้หญิงกับผู้ชายแล้วโบ๊ทคิดว่าไงครับมันความคิดของโบ๊ทความคิดเห็นจริงๆแล้วถ้าเอาแบบสำหรับผมว่าผมไม่พูดถึงเรื่องของแบบfeminism แต่เราพูดถึงในเรื่องของแบบ science หรือว่าวิทยาศาสตร์กันเลยว่าถ้าเราพูดในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่เท่ากันอย่างที่เขายกตัวอย่างหรือ example มาแล้วว่าแบบผู้ชายเนี่ยเกิดมาเพื่อ take risk มากกว่าหรือว่าเช่นแบบต้องมีอะไรที่แบบพร้อมกว่าผู้หญิงอีกมากแต่ว่ามันตรงกันข้ามตรงที่ว่าเราต้องการผู้หญิงแค่เรื่องเดียวแบบนี้ก็แบบว่าก็ไม่มากนะเพราะเราต้องแบบว่าเรากลับบ้านใช่ไหมก็ต้องแค่ผู้หญิงทำอาหารให้ทำบ้านให้ทำอาหารให้หรือว่าแล้วก็ให้ลูกเวลาลูกให้แค่นี้ก็ไม่ได้เยอะมากอะไรแต่เราต้องไปออกข้างนอกแล้วไปหาเงินไปทำอะไรสกปรกหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าหลักแบบทั่วไปนะครับแต่ว่าต้องหาแบบว่าไปข้างนอกแล้วเอาเงินมาดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วเอาไงมันก็
มันก็หนักเท่ากันแหละ แต่ผมคิดว่าผู้ชายมันต้องเอาประโยชน์มาให้ผู้หญิงเยอะมากกว่า ใช่เพ เอ ราะว่า อ ผู้หญิงต้องการ ต้ จา อก งเสี ผู้ ย ชาย สละ มากกว่า กว่า นั่นแหละ นี่ความคิดเห็นผมนะมันก็มีเหตุผลดีมันก็น่าจะมีเหตุผลที่ที่บอกได้ว่าทำไมมันผู้หญิงกับผู้ชายมันเสมอหรือว่า ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน เพราะว่าผมก็ได้ศึกษาในจิตวิทยาจากผู้หญิงแล้ว มันไม่เหมือนกันเลย มันความคิดไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าเวลาผู้ชายเห็นผู้หญิงใช่ไหมที่ชอบใช่ไหมแบบสวยๆขาสวยๆอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนแรกเขาคิดเลยก็คือแบบอยากจะนอนกับเขาแต่ว่าไม่ใช่แบบ ใช่ใช่ แต่ส่วนมากเขาจะแบบว่า เป็นแฟนกันไหมอย่างเงี้ย แล้วก็ช้าๆไปนอนกัน ใช่ แต่ผู้หญิงทั่วไปก็แบบว่าช้าๆก่อนแบบว่าแบบไม่รีบอะไรเงี้ยแบบว่าไม่กลัวจะโดนหลอกก่อนแล้ว ใช่ ก็ผู้หญิงก็จะต้องช้าๆแต่ว่า เพราะว่าถ้าเขาโดนท้องใช่ไหมมันจะโดน มันจะ consequence เขาเรียกว่าผลกระทบผลเสีย ผล ที่ กระ ตา ท ม บมัน มา จะแรงกว่าผู้ชาย เพราะว่าผู้ชายแค่ไปเขาแค่ไปเอาอสุจิใส่เขาใช่ไหม ถูก แล้วเขาไม่ได้เสียอะไรถ้าเขาดิ่งไปก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผู้หญิงดิ่งเขาต้องท้องเขาต้องดูแล9 เดือนเนี่ย มันก็ต้องเสียอะไรนะเรียกว่าเสีย หลายๆอย่าง ใช่ไหม ใช่ หลายอย่างเขาเลยต้องการกับหลายอย่างจากผู้ชาย การดูแลการปกป้องการทุกอย่าง ครับ จากอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยจากmental แปลว่า mental calmness ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ mental partners แต่ว่าดูแลดูแลเธอในจิตในกายในใจอย่างเงี้ยแต่ อย่างเงี้ยแหละ partner เป็นเหมือนเป็นคู่ที่แบบทางใจเหมือนแบบเป็นแบบที่ดูแลเกี่ยวกับทางใจด้วยอะไรเงี้ยนะ ผู้ชายต้องดูแลแบบปกป้องเยอะมากอย่างเงี้ยแบบว่าต้องได้แบบหน้าด้วยเป็นหัวหน้าอะไรด้วย ต้องมีอำนาจแล้วก็มีรับผิดชอบสูงใช่ ผู้ชายต้องแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะบอกว่ามันมีอำนาจใช่ไหมมีบอกว่าดูแลอะไรแบบเพราะว่าสั่งอะไรได้ แต่มันต้องมีความรับผิดชอบด้วยว่าอะไรผิดเขาต้องรับเองใช่นั่นแหละมันก็เยอะนะว่ามันก็แปลว่าเขาต้องเอาอะไรประโยชน์มาให้เขาต้องเยอะกว่า ใช่ใช่เพราะว่าจริง แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นแค่ธรรมชาติว่าต้องดูแลผู้หญิงอะไรเงี้ย ใช่ถูกต้อง โอเคก็เสร็จปิดวิดีโอ โอเคstop sharing ครับ